ทวนไทยชาแนลสวัสดีครับพบกับ YouTube ของการเดินทางท่องเที่ยว 77 จังหวัดในประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงนะครับเห็นต้นไม้สูงใหญ่เขียวขจีแบบนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกแม่กำปองบรรยากาศน้ำตกแม่กำปองในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับคนจะเยอะมากครับรถลาฝักไฟผมก็นึกว่าตู้ขายตั๋วไม่ใช่นะ เป็นป้อมยามนะครับนี่น้ำตกแม่กำปองครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมมากในหมู่บ้านแม่กำปองใครก็ต้องมาแล้วหลังจากที่เดินมาลงจากรถปุ๊บนะครับเดินมาแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวจริงๆ39ได้ไหมจะเจอศาลาแล้วก็ตรงนี้เป็นสะพานมีคนอยู่เยอะๆแล้วมองไปอีกหน่อยก็คือน้ำตกอะครับเป็นน้ำตกที่ตกลงมาจากหน้าผาสูงมากนับว่าค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวแล้วข้างล่างเขาทำเป็นคล้ายๆฝายเป็นขั้นเอาไว้นะครับเพิ่มจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมากหลายจุดมากขึ้นเดี๋ยวดูบรรยากาศครับการพักผ่อนในน้ำตกแม่กำปองของวันเสาร์ตอนเย็นวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับคนก็ยังเยอะอยู่ไม่แน่ถ้ามาพรุ่งนี้วันจันทร์คนน่าจะน้อยลงสวยครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในครับอันนี้ก็คือน้ำตกแม่กำปองครับใหญ่มากสูงทีเดียวและก็มีทางเดินขึ้นไปได้อีกนะครับคิดว่าน่าจะมีอีกชั้น2ชั้น3อะไรประมาณนี้เหมือนน้ำตกที่อื่นๆตรงนี้จะเป็นชั้นที่ได้รับความนิยมที่สุดเพราะไม่ต้องเดินเหนื่อยมากและมีแอ่งให้ลงเล่นน้ำได้นะครับแอ่งน้ำไหลใสเย็นจริงๆครับก็ขนาดใหญ่พอสมควรลงเล่นน้ำได้หลายคนแล้วครับผมร่มรื่นเขียวขจีน่าพักผ่อนครับสมแล้วกับที่เป็นสถานที่พักผ่อนทางธรรมชาติอันดับหนึ่งของหมู่บ้านครับแม่กำปองใครมาบ้านแม่กำปองก็น่าจะต้องมาเยือนที่นี่สักครั้งหนึ่งเอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปกับทวนไทยชาแนลอย่าลืมกด Subscribe นะครับเราจะพาเที่ยวไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ